เพลงที่ดังที่สุดบนคลื่นวิทยุออสเตรเลียเมื่อกลางปีนี้ปรากฏว่าคนร้องไม่ใช่คนคุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับเสียงที่ชาวออสซี่เปิดฟังกันทั้งบ้านทั้งเมืองเสียงกลองที่ตึบๆอยู่ในผับมันออกมาจากเครื่องล้วนๆแล้วเจ้าของเพลงเนี่ยเป็นมนุษย์จริงๆนั่งอยู่ที่ควีนสแลนด์ปล่อยเพลงเองไม่มีค่ายหนุนกวาดญาติฟังไปเกือบ50ล้านครั้งจนสมาคมอุตสาหกรรมเพลงทั้งประเทศทนไม่ไหวต้องออกกฎเหล็กมาปิดประตูชาร์จใส่แต่เรื่องมันมีเงื่อนที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งที่ผมจะเก็บไว้เล่าตอนท้ายเพราะพอไล่เส้นเงินกันจริงๆแล้วคนที่ได้ประโยชน์จากกฎนี้ที่สุดอาจไม่ใช่ศิลปินตัวเล็กๆที่เขาบอกว่าจะปกป้องเริ่มจากของใหม่ก่อนนะฮะเมื่อวันที่25สิงหาคม2569สมาคมอุตสาหกรรมบันทึกเสียงแห่งออสเตรเลียหรือที่เรียกกันสั้นๆว่า ARIA ประกาศแก้กติกาชาร์ตเพลงของตัวเองใจความง่ายมากเพลงไหนที่ปัญญาประดิษฐ์สร้างขึ้นมาทั้งเพลงหมดสิทธิ์ติดชาร์ตส่วนเพลงที่คนแต่งคนร้องคนเล่นดนตรีหลักแล้วใช้ AI มาช่วยขัดเกลานิดหน่อยอันนี้ยังติดได้ตามปกติต้นเรื่องที่แชร์กันบอกว่ากฎมีผลวันศุกร์ที่28สิงหาคมซึ่งตรงกับวันที่ชาร์ตประจำสัปดาห์ถูกปล่อยออกมาส่วนประกาศบนเว็บของทางสมาคมระบุว่าเริ่มนับกับชาร์ตของวันจันทร์ที่31พูดง่ายๆก็คือรอบชาร์ตปลายเดือนนี้แหละที่จะเป็นรอบแรกที่กฎทำงานจริงทางฝั่งของตัวแอนนาเบล เฮิร์ต CEO ของ ARIA บอกว่ากติกาชุดนี้สะท้อนความตั้งใจที่จะรักษาความเป็นมนุษย์ของศิลปะเอาไว้ในวงการที่หมุนเร็วมากแกบอกอีกว่าชาร์ตของเราจะยังเป็นเครื่องวัดที่โปร่งใสว่าคนออสเตรเลียฟังอะไรกันอยู่แต่ชาร์ตที่ไปให้รางวัลกับงาน AI ที่ไม่ได้ขออนุญาตมันจะกัดกร่อนรากฐานของธุรกิจเพลงที่พวกเขามีอยู่เพื่อเป็นตัวแทนเอาละทีนี้มาถึงตัวคนที่จุดชนวนคุณผู้ชมครับชื่อของเขาคือจอร์จ ฟาวาสดีเจกับโปรดิวเซอร์เพลงเต้นรำจากรัฐควีนสแลนด์ไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่ใช่โปรไฟล์ปลอมเป็นมนุษย์ที่เป็นสมาชิกนักแต่งเพลงออสเตรเลียมาตั้งแต่ปี2564ทำเพลงมา10กว่าปีไม่เคยดังจนวันที่24มิถุนายนที่ผ่านมาแกปล่อยเพลง cover Like a Prayer ของ Madonna ต้นฉบับปีคริสตศักราช1989เอามาทำเป็นเวอร์ชั่นเต้นรำปล่อยเองผ่านบริการกระจายเพลงราคาถูกที่ใครก็สมัครได้ไม่มีค่ายใหญ่ไม่มีทีมโปรโมทแล้วมันก็ระเบิดขึ้นอันดับ1ชาร์ตวิทยุทั้งประเทศยืนอยู่4สัปดาห์ขึ้นอันดับ1ชาร์ตเพลงเต้นรำออสเตรเลียและไต่ไปถึงอันดับ2บนชาร์ตซิงเกิลออสเตรเลียของ ARIA ติดอยู่ในกลุ่ม20อันดับแรกนาน16สัปดาห์ยอดฟังตอนกรกฎาคมอยู่ที่38ล้านพอมาถึงเดือนนี้ขยับเป็น48ล้านครึ่ง48ล้านครึ่งนะครับจากคนคนเดียวที่ปล่อยเพลงเองแล้วปมมันแตกตอนไหนคือพอเพลงดังปุ๊บคนในวงการเริ่มฟังแล้วเอะใจนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย RMIT ชื่อแซม ไวติ้งออกมาบอกเลยว่าเสียงในเพลงนี้มีลายเซ็นของเครื่องปั่นเพลง AI ชัดมากสื่อ ABC ตามขุดสุดท้ายตัวฟาวาสเองเนี่ยก็ยอมรับโพสต์คลิปเบื้องหลังโชว์วิธีทำและไปเติมเครดิตในหน้าเพลงว่าเสียงร้องกับกลองมาจาก AI แล้วรู้ไหมครับว่าแกพูดว่าอะไรแกบอกประมาณว่าผมใช้มันเป็นเครื่องมือสิ่งที่ผมสนใจคือทำเพลงดีๆให้คนฟังได้ฟังแล้วพอโดนแบนเข้าจริงๆแกยังบอกอีกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีเข้าใจว่า AI ไม่ใช่สำหรับทุกคนไม่เป็นไรดีใจที่เห็นศิลปินออสซี่ไปได้สวยในระดับโลกโอ้โหสุภาพเสียจนคนที่โกรธแทนพากันเงือบไปเลยเอาละต่อครับส่วนคนที่ไม่สุภาพเท่าคือวงดัง Peking Duckคู่หูดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่คนออสเตรเลียรู้จักทั้งประเทศก่อนหน้านั้นสิ้นเดือนกรกฎาคมพวกเขาปล่อยคลิปประทดเอาเพลงฮิตของตัวเองเมื่อ10กว่าปีก่อนมาอัดใหม่ด้วยเสียง AI และเขียนแคปชั่นทำนองว่าอัดเพลงตัวเองใหม่ด้วย AI วิทยุออสเตรเลียจะได้ยอมเปิดให้นักร้องเจ้าของเสียงเดิมเข้ามาคอมเมนต์ว่าฉันโดนแทนที่เรียบร้อยแล้วค่ะพอ ARIA ประกาศกฎออกมาอดัม ไฮท์จากวงเดียวกันไปออกรายการโทรทัศน์พูดตรงๆเลยว่า AI มันเอาของเราไปใช้เอาของเพื่อนร่วมวงการเราไปใช้คนที่เรารู้จักทั้งนั้นออสเตรเลียมีงานศิลปะดีๆเยอะแยะและอยู่ๆมี AI โผล่มากวาดชาดแกใช้คำว่าเอามันออกไปคุณผู้ชมพอเห็นภาพยังว่าทำไมสมาคมถึงต้องรีบขนาดนี้มันไม่ใช่แค่เพลงเดียวมันคือสัญญาณว่าประตูมันเปิดแล้วทีนี้ที่ผมอยากให้ฟังให้ดีคือท่อนที่เฮิร์ตพูดถึงวิทยุเป็นพิเศษแกเรียกร้องตรงๆให้ทุกฝ่ายที่มีอำนาจตัดสินใจว่าจะเปิดเพลงอะไรให้คนออสเตรเลียฟังโดยเฉพาะสถานีวิทยุให้ไปแก้กติกาของตัวเองตามด้วยทำไมวิทยุทำไมไม่ไล่ที่สตรีมมิ่งอย่างเดียวคือมันมีเหตุผลเรื่องเงินอยู่ข้างหลังนะฮะเพลงของฟาวาสเนี่ยมันไม่ได้ดังจากอัลกอริทึมอย่างเดียวมันดังเพราะวิทยุเปิดทีแล้วการที่วิทยุเปิดเพลง1เพลงมันแปลว่ามีเงินค่าลิขสิทธิ์ไหลตามไปหาเจ้าของเพลงนั้นกองเงินก้อนนี้มันมีขนาดจำกัดใครได้เปิดเยอะก็ได้ส่วนแบ่งเยอะคนอื่นในกองเดียวกันก็เหลือส่วนแบ่งน้อยลงเรื่อยๆ
แล้วสภาพในออสเตรเลียตอนนี้มันสาหัสอยู่แล้วนะครับสมาคมนักแต่งเพลงของเขารายงานเมื่อปลายปีที่แล้วว่าสัดส่วนเพลงออสเตรเลียในยอดฟังทั้งหมดหล่นจากราว 14% เมื่อ 4 ปีก่อนเหลือไม่ถึง 10% หายไปเกือบ1 ใน 3แล้วเงินที่ศิลปินออสซี่ได้จากสตรีมมิ่งเนี่ย 80% มาจากคนต่างประเทศไม่ได้มาจากคนบ้านตัวเองปีที่ผ่านมาไม่มีศิลปินออสเตรเลียคนไหนได้อันดับ1บนชาร์ตของตัวเองเลยสักคนเพราะเป็นแบบนี้ปุ๊บเพลง AI ที่ผลิตได้ไม่จำกัดจำนวนมันไม่ใช่แค่เรื่องรสนิยมมันคือคู่แห่งที่ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องนอนและไม่มีวันหยุดรวมความแล้วการไล่ที่วิทยุก็คือการปิดท่อน้ำเลี้ยงที่ตรงที่สุดแต่ที่ต้องคิดต่อคือปิดท่อนี้แล้วเงินมันไหลกลับไปหาใครกันแน่อันนี้ค้างไว้ก่อนข้ามมาที่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นตัวเลขที่ทำให้ผมนั่งอึ้งไปพักหนึ่งผู้บริหารของ Apple Music ให้สัมภาษณ์นิตยสารเพลงเมื่อต้นปีนี้ว่าเพลงใหม่ที่อัปโหลดเข้าแพลตฟอร์มของเขาทุกวันเนี่ยเกิน1 ใน 3เป็นเพลงที่ AI ทำล้วนๆฟังดูเยอะแล้วใช่ไหมครับยังไม่พอทางค่ายสตรีมมิ่งฝรั่งเศส Deezer รายงานเมื่อเดือนกรกฎาคมว่าของเขาทะลุครึ่งหนึ่งไปแล้วเฉลี่ยเกือบ 90,000 เพลงต่อวัน 90,000 เพลงต่อวันนะครับแล้วเรื่องตลกร้ายคือแม้จะเยอะขนาดนั้นคนกับแทบไม่ฟังผู้บริหาร Apple บอกเองว่าเพลงพวกนี้คิดเป็นยอดฟังจริงไม่ถึง0.5%ทาง Deezer ก็บอกคล้ายๆกันว่าอยู่แถวๆ 1-3% แถมยอดฟังของเพลง AI กว่า 80% เป็นยอดปลอมที่ปั่นขึ้นมาเองแล้วเขาก็ดึงออกจากกองเงินไปแล้วนี่แหละครับคือที่มาที่ทำให้ Spotify ไม่กล้าแบนหันไปใช้วิธีติดป้ายแทนป้ายที่ว่าเรียกว่า AI Persona เอาไว้บอกคนฟังว่าศิลปินคนนี้ไม่ใช่คนจริงแล้วก็กันไม่ให้โผล่ในรายการเพลงแนะนำก่อนหน้านั้นเขาลบเพลงขยะไปแล้ว75 ล้านเพลงในรอบปีเดียวคำถามคือทำไมไม่แบนไปเลยให้จบคำตอบอยู่ที่ว่ามันแยกไม่ออกครับคุณผู้ชมลองนึกภาพนะฮะนักร้องคนจริงๆที่ร้องเพี้ยนแล้วเอาโปรแกรมมาดึงเสียงให้ตรงคีย์แต่งเสียงจนใสกิ๊กกับเสียงที่เครื่องสังเคราะห์ขึ้นมาทั้งดุ้น2 อันนี้พอผ่านการมิกซ์เสร็จแล้วมันคล้ายกันจนเครื่องตรวจก็มึนเครื่องมือตรวจจับที่มีอยู่ตอนนี้เจ้าที่เก่งที่สุดเคลมความแม่นระดับ 99% แต่พอมีคนเอาไปทดสอบอิสระตัวเลขจริงหล่นมาอยู่แถวๆ 90 ต้นๆแถมมีจุดอ่อนกับเครื่องปั่นเพลงบางยี่ห้อโดยเฉพาะผู้บริหารของ Spotify เองก็พูดไว้ทำนองว่าการใช้ AI มันเป็นเส้นต่อเนื่องไม่ควรบังคับให้เพลงต้องเลือกข้างว่าเป็น AI หรือไม่เป็น AI แบบขาวกับดำแล้วยังมีช่องโหว่ที่แหลมกว่านั้นอีกมีนักวิเคราะห์วงการเพลงตั้งข้อสังเกตว่ากติกาชุดนี้ถามแค่ว่าแผ่นเสียงนี้คนทำไหมแต่ไม่เคยถามว่าเพลงนี้คนแต่งไหมหมายความว่าถ้าให้เครื่องแต่งทำนองกับเนื้อร้องให้แล้วเราร้องเองเล่นเองอัดเองอันนี้ผ่านฉลุยติดชาร์ตได้สบายพูดง่ายๆก็คือกฎที่ตั้งใจกันเครื่องจักรออกไปมันกันได้แค่ปลายทางที่เป็นเสียงแต่ต้นทางที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ยังเปิดโล่งอยู่ซึ่งพอเข้าใจตรงนี้แล้วเราถึงจะไปดูปมที่ผมค้างไว้ตั้งแต่ต้นได้จำได้ไหมครับที่ผมบอกว่ามีเงื่อนแปลกอยู่ในเรื่องนี้มันอยู่ที่คำ3 คำว่างาน AI ที่ไม่ได้รับอนุญาตที่ ARIA ใช้ฟังผ่านๆเหมือนพูดถึงศิลปะกับจิตวิญญาณแต่พอไปดูว่าใครเป็นคนร่างหลักการนี้ภาพเปลี่ยนทันทีหลักการชุดนี้ออกโดยสหพันธ์อุตสาหกรรมเพลงนานาชาติหรือ IFPI เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมแล้วคนที่ผลักดันอยู่ข้างหลังคือกลุ่มค่ายเพลงมี Universal, Sony, Warner อยู่ครบทั้งออสเตรเลียเป็นชาติแรกที่หยิบไปใช้พร้อมประกาศวันบังคับใช้ชัดเจนส่วนอีก20 กว่าชาติทั่วโลกกำลังทยอยตามฝรั่งเศสเยอรมนีเกาหลีใต้มีชื่ออยู่ในลิสต์หมดคำว่าไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยตัวชี้ขาดมันไม่ใช่ว่าเพลงเพราะหรือไม่เพราะไม่ใช่ว่ามีจิตวิญญาณหรือเปล่าแต่คือเครื่องที่ใช้ทำเพลงนั้นมีสัญญาอนุญาตกับเจ้าของลิขสิทธิ์หรือยังแล้วนี่คือหมัดฮุกครับคุณผู้ชม2 ปีก่อนค่ายใหญ่ทั้ง3ฟ้องบริษัทเครื่องปั่นเพลง AI ยกใหญ่ข้อหาลอกนานมาเทรนแต่พอถึงปลายปีที่แล้ว Universal กับ Warner ไปยอมความแล้วเซ็นสัญญาเป็นพาร์ทเนอร์กับบริษัทที่ตัวเองฟ้องเสียเลยมีการวางเรทจ่ายกันเป็นครั้งที่ผู้ใช้สั่งเครื่องสร้างเพลง1ชิ้นหลักเศษเสี้ยวสตางค์ต่อครั้งแต่คูณจำนวนครั้งทั่วโลกแล้วมหาศาลเห็นภาพยังฮะพอเซ็นสัญญาแล้ว AI ของค่ายใหญ่กลายเป็น AI ที่ได้รับอนุญาตทันทีส่วนคนที่ไปสมัครใช้แอปเดียวกันด้วยตัวเองยังเป็นพวกไม่ได้รับอนุญาตอยู่เหมือนเดิมเครื่องตัวเดียวกันเป๊ะผลลัพธ์เสียงเหมือนกันแต่สถานะบนชาร์ตคนละโลกแล้วที่แสบกว่านั้นสหภาพนักดนตรีในสหรัฐยื่นฟ้องค่ายใหญ่2 รายเมื่อต้นเดือนมิถุนายนกล่าวหาว่าเอาเสียงที่นักดนตรีรับจ้างอัดไว้ไปขายให้บริษัท AI แล้วไม่แบ่งเงินให้เจ้าของเสียงเลยสักบาทอันนี้คดียังไม่จบต้องรอศาลว่ากันนะครับอย่าเพิ่งไปสรุปแทนใครแต่รูปเรื่องมันฟ้องอยู่ว่าธงที่ชูว่าปกป้องมนุษย์กับดีลที่เซ็นกันหลังบ้านมันคนละทิศกันพอสมควรย้อนกลับมาที่จอร์จฟาวาสครับคนที่โดนกฎนี้เต็มๆคือดีเจไม่มีค่ายจากควีนส์แลนด์ไม่ใช่บริษัทเทคโนโลยีที่ไหนและจนถึงตอนนี้ทาง ARIA ก็ยังไม่ประกาศถอดเพลงของแกออกจากชาร์ตย้อนหลังมีแต่บอกว่ากติกาใหม่คงจะตัดสิทธิ์เพลงลักษณะนี้
แล้วบ้านเราล่ะครับ คนไทยที่กำลังสนุกกับทำเพลง AI ลง TikTok ลง YouTube จะโดนอะไรไหม ตรงๆเลยคือชาร์ตออสเตรเลียไม่เกี่ยวกับเราหรอก แต่มาตรฐานที่ตามมาต่างหากที่จะถึงตัว เพราะการติดป้ายบอกว่าเพลงไหนใช้ AI มันกำลังกลายเป็นข้อบังคับของทุกช่องทางกระจายเพลง ใครไม่แจ้งมีสิทธิ์โดนถอดหรือโดนตัดรายได้ และเอาเพลงคนอื่นมาให้ AI แปลง อันนี้บ้านเราชัดแล้ว กรมทรัพย์สินทางปัญญาออกมาเตือนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่า การเอาเพลงที่ยังมีลิขสิทธิ์ไปให้ AI ดัดแปลงหรือแปลงเสียงร้องโดยไม่ขออนุญาต เข้าข่ายละเมิดได้ พร้อมเปิดฐานข้อมูลเพลงลิขสิทธิ์กว่า 19 ล้านเพลงให้ไปเช็คกันเอง ส่วนค่าใช้จ่ายที่จะย้อนมาถึงกระเป๋าคนฟัง เห็นเขาลางแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ Spotify รายเดียวในไทยอยู่ที่149 บาทต่อเดือน Apple Music ก็เพิ่งขยับมาที่ราคาเดียวกัน ต้นทุนการไล่ตรวจเพลง 90,000 เพลงต่อวันมันไม่ได้ฟรี ถ้าให้เดานะครับ ค่าสมาชิกรอบหน้ามีสิทธิ์ขยับอีก แล้วคนที่จ่ายก็คือเราที่นั่งฟังอยู่นี่แหละ รอบชาร์ตปลายเดือนนี้จะเป็นตัวชี้เอง ถ้าเพลงของดีเจไม่มีค่ายคนนั้นหายไปจากตาราง แต่เพลงจากค่ายใหญ่ที่ใช้เครื่องรุ่นเดียวกันยังยืนอยู่ได้ คุณผู้ชมก็จะได้คำตอบเองแล้วว่า กฎชุดนี้ปกป้องมนุษย์ หรือปกป้องใครกันแน่